นามาสเตนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ย่านเมืองเก่าของเมืองอัมดาบัดนะคะ ช็อกไหมคะ สุดเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราที่พักของพวกเราจะอยู่ตรงย่านที่เป็นอัมดาบัดเมืองใหม่เนาะแล้วมันจะเป็นอีกฟิลหนึ่งเลย แต่ณตอนนี้เราอยู่ในเขตที่เป็นเมืองเก่านะคะ ก็คือจะวุ่นวายแล้วก็คึกคักพลุกพล่าน ต้องใช้คำวิเศษอะไรมาขยายคือแบบ ตัวเมืองอัมดาบัดเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเขาเป็นเขตเมืองที่อยู่ภายใต้รัฐมหาราชตระนะคะซึ่งเป็นรัฐที่เมืองมุมไบเนี่ยเป็นเมืองหลวงโอ้ดังอะไรขนาดนี้แต่ว่าในภายหลังเนี่ยเมื่อปี 1960 นะคะเขามีการแยกรัฐคุชราชออกมาจากรัฐมหาราชตระค่ะแล้วตัวเมืองอัมดาบัดที่เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเขตรัฐคุชราชที่เป็นรัฐใหม่เนี่ยก็เลยได้ตำแหน่งเมืองหลวงแต่ต่อมาเนี่ยนะคะอัมดาบัดเนี่ยก็ถูกลดตำแหน่งลงค่ะกลายเป็นแค่เมืองหลักนะคะเพราะว่าเขามีการย้ายเมืองหลวงเนี่ยจากอัมดาบัดไปอยู่ที่เมืองที่มีชื่อว่าการดินากานะคะหรือถ้าถอดมาเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือคานทีนครแต่ว่าทางเมืองให้จีขอตังค์เลยจะบ้าตาย thank you เหมือนจะเป็นรี่แต่อยู่ดีๆขอตังค์นั่นแหละทุกคนก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการย้ายเมืองหลวงเนาะจากอัมดาบัดเนี่ยไปอยู่ที่คานทีนครซึ่งคานทีนครมันจะอยู่ห่างจากอัมดาบัดประมาณ27กิโลเมตรอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนั้นมันจะไม่ได้เป็นเมืองใหญ่มันจะเป็นเหมือนเมืองเล็กๆแต่ว่าศูนย์ราชการใดๆมันจะอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยเหมือนทรีตว่าตรงนั้นเป็นเมืองหลวงในนามแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของความแบบอะไรสาธารณูปโภคอัมดาบัดก็คือเมืองหลักเมืองหลวงอยู่ดีแล้วก็วันนี้นะคะดิฉันพาเพื่อนสาวมาอะไรนะ Heritage Walk ที่ตอนแรกเราจะต้องจองทัวร์นะคะแต่ว่าอะไรทัวร์ไม่ตอบจะบ้าก็เลยเดินกันเอง เลือกเวลากันเองแบบเฟสติวัลจริงฉันได้ยินแต่เสียงแตรปะคนที่เขาเอาตัวรอดกันได้ยังไง ว้าย สำหรับชื่อเมืองอัมดาบัดนะคะทุกคนชื่อเมืองอัมดาบัดเนี่ยได้ชื่อมาจากสุลต่านคนหนึ่งนะคะคือเมื่อก่อนเนี้ยในย่านคุชราชเขาจะโด่งดังในฐานะเมืองของสุลต่านเนาะเป็นเมืองที่มุสลิมเนี่ยปกครองแล้วมันมีสุลต่านอยู่คนหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนกับผู้ก่อร่างสร้างเมืองอัมดาบัดแห่งนี้ขึ้นมาเหมือนแบบสร้างป้อมสร้างแบบมัสยิดหลักใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้อัมดาบัดเป็นศูนย์กลางการปกครองซึ่งคุณสุลต่านท่านนี้มีชื่อว่าสุลต่านอาเมดชาเขาก็เลยเอาชื่อของคุณอาเมดชาคนนี้มาตั้งเป็นชื่อเมืองเป็นอัมดาบัดเพราะว่าคำว่าอัมดาบัดก็ประกอบมาจากคำว่าอาเมดนะคะบวกกับอาบัดซึ่งอาบัดเนี่ยในภาษาของทางมุสลิมเขาจะแปลว่าเมืองเนาะก็แปลง่ายๆว่าเมืองของคุณอาเมดใช่อะไรอย่างนี้แต่ว่าคนอินเดียเขาบางทีเขาจะไม่เรียกเมืองนี้ว่าอาเมดดาบัดเขาจะเรียกกันแบบกร่อนเสียงว่าอัมดาบัดปะเราไปสถานที่ท่องเที่ยวแรกของการเดินเรากันดีกว่าปะเมื่อกี้ถามคุณพี่เขาแล้วว่าต้องไปทางนู้นใช่ไหม นี่นะคะสถานที่ท่องเที่ยวแรกของเราว้ายอุ้ยเธอแต่ประตูสวยมากเลยเนาะเนี่ยมีการสลักสลาใดๆนะคะแล้วก็เนี่ยด้านสองข้างก็จะมีเหมือนนางเทพีอะไรสักอย่างปะปะว้ายฉันว่าคืออันนี้ปะเธอเนี่ยมันเป็นเหมือนกับระเบียงเหรอเธอใช่ไหมไหนขอไปดูหน่อยนะคะว่าเขามีเหมือนกับแผนที่ในการเดินว่าแบบตรงย่านเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับย่านของศาสนาเชนนะคะทุกคนคือถึงแม้ว่าตัวเมืองค่ะจะได้ชื่อตามสุลต่านที่เป็นผู้ก่อตั้งเนาะแต่ว่าด้วยความที่ความเป็นเมืองมันมีมาตั้งแต่เนิ่นนานและก่อนที่สุลต่านคนนี้จะเข้ามานะคะแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ภายหลังของยุคของสุลต่านเองเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนสลับตำแหน่งแบบอำนาจในการปกครองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบว่าอะไรศาสนามุสลิมศาสนาฮินดูศาสนาเชนที่แบบผลัดกันเข้ามามีบทบาทในเมืองนี้นะคะอย่าง
ตรงเนี้ยจุดที่เราอยู่จะเป็นย่านของเชนนะคะ คือตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่เราจะต้องเข้าไปดูนะคะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าโพก็คือเป็นกลุ่มอาคารด้านหลังดิฉันนั่นเองเสียดายวันนี้อาจจะไม่ได้พาทุกคนเข้าไปดูนะคะ หรือเราลองเคาะประตูจะมีคนเปิดไหม มีไหม มันไปได้ไหมอะวะ Sir this pole is open this one is open 5 5 p.m. open โอเค sir thank you เขาบอกว่าเปิดตอน5 โมงคือตัวโปรเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับสถาปัตยกรรมอะค่ะที่เป็นลักษณะเฉพาะของคนกุจราตนะคะคือเขาจะเป็นเหมือนกับกลุ่มอาคารนะคะที่เป็นบ้านของคนหลายๆคนหลายๆแบบครอบครัวเนี่ยมารวมกลุ่มกันอยู่ในสถาปัตยกรรมเดียวกันนะคะซึ่งก็จะมีทางเข้าหลักเนี่ยเพียงไม่กี่ทางที่แบบสามารถเข้าไปข้างในได้เหมือนกับเข้าไปข้างในปุ๊บจะเจอเหมือนกับบ้านของคนแบบเป็น10คนอยู่รวมกันอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นเหมือนกับคนกลุ่มที่อยู่วรรณะเดียวกันหรือทำอาชีพเดียวกันสังคมเดียวกันอะไรแบบนี้เนาะเขาก็จะมารวมกลุ่มกันเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความแบบกระจุกตัวรวมหมู่อะไรอย่างนี้เพราะเขาบอกว่าพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาเกิดภัยอันตรายอะไรมันก็สามารถช่วยกันป้องกันได้แล้วก็แบบทางเข้าอ่ะเขาก็จะทำแบบเล็กๆเพราะว่าเหมือนถ้าเกิดมีใครมาทำอันตรายอะไรเงี้ยก็จะได้เข้าไปยากลำบากอะไรอย่างนี้แล้วก็จะได้มีเวลาให้คนที่อยู่ด้านในเนี่ยสามารถหลบหนีได้สถานที่นี้ปิดนะคะแต่ดูดิสถาปัตยกรรมตรงเนี้ยมันเลิศนะเฮ้ยอันนี้ก็อีกโพลหนึ่งนะคะโพลเมื่อกี้ปิดแต่ว่าด้านหน้าเราเนี่ยก็เจออีกอันนะคะนี่เขาเขียนว่าฟาตาซาโปนะคะเหมือนย่านนี้มันจะเป็นย่านเฮริเทจอะทุกคนแล้วเขาจะมีบ้านอาคารสถาปัตยกรรมเก่าๆแบบนี้อยู่เยอะแล้วดูนี่ตรงส่วนนี้นะคะ ตรงหน้าบ้านหน้าโพเนี่ยคือเขาสลักกันสวยงามมากอะคือเหมือนด้วยความที่มันเป็นการรวมกลุ่มนะคะทุกคนของแบบว่าหลายๆครอบครัวอยู่ด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับยิ่งใหญ่ได้เพราะว่ามีเงินหลากหลายนะคะในการระดมทุนสร้างขึ้นมาช่วยกันสร้างขึ้นมาเหมือนอันนี้เปิดอยู่ปะหรือปิดมันคือไอสถาปัตยกรรมเหมือนเมื่อกี้ที่มันปิดอันนี้ก็ปิดเหมือนกันนะแสดงว่าเขาเปิดตอนช่วงเช้ากับเย็นแน่เลยฉันว่ามีหน้าหลายพวก walking tour บันถึงแนะนำให้เรามาตอนเช้าแล้วเช้าของเขานะทุกคน7:30เดี๋ยวจุดหมายต่อไปนะคะจากตรงจุดที่เป็นย่านโพเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะพาทุกคนไปจามามัสยิดนะคะเลี้ยวขวาปะปะเหมือนเขาทำถนนอยู่เลยอะไม่ทราบอาจจะมามัสยิดอาเกโอเคเหมือนจะไม่รู้นะคะแถวนี้มีแต่ร้านขายหนังสือเรียนเนาะเป็นพวกแบบตำรา textbook ใดๆหรือว่ามันมีย่านนักเรียนอยู่แถวนี้วะนี่เขาเขียนว่าอะไรนะ School College Medical Engineering Pharmacy โอ้ยเป็นเหมือนแบบพวกวิทยาลัยการแพทย์ปะแล้วตรงนั้นนะคะก็มีแบบเด็กๆไปซื้อหนังสือกันเต็มเลยส่วนด้านล่างนี้เป็นหนังสืออะไรนะเกี่ยวกับเทพเหรอดูเป็นปฏิทิน เหมือนปฏิทินเสริมดวงอะไรอย่างงี้ปะก่อนจะไปถึงจามามัสยิดนะคะก็นี่ชีเพื่อนดิฉันเขาอยากจะได้เสื้อสวยๆไว้ใส่สักหน่อยเธอว่าร้านพวกนี้แพงไหมไม่น่าแพงเนาะ This is the Priyanka Chopra. โอ้ really This is the Katrina Kaif. Katrina Katrina Kaif. and this is Priyank Priyanka Chopra. โอ้ Yeah, Katrina Kaif. same design Same thing. Or this is Alia Bhatt. really Alia Bhatt Alia wow Bhatt. Hello. nice hi sir nice to meet you
เขาบอกว่า อันนี้แบบดีไซน์เดียวกับดาราบอลลิวูดเลยนะ ต้องซื้อนะ แต่ก็สวยนะเธอ How much is this one 1250 1250เฮ้ยก็ไม่แพงนะ and all set the whole set सब कुछ อาจจะเธอชอบสีครีมครีมใช่ไหมชีแปมเธอชอบแบบสีเอิร์ธโทนอะ อะไรแบบนี้ เพราะดู และนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวฉันลองเทสระบบคนอินเดียนะคะ เรื่องคือเมื่อกี้ฉันได้ยินเขาคุยเป็นภาษาเหมือนฮินดีกันว่าไอตัวข้างหลังเนี่ย550สีชมพูและเดี๋ยวฉันอยากรู้ว่าทำไมเมื่อกี้เขาบอกอันนี้ว่า1,250มันดูต่างกันเวอร์ไปปะทั้งที่มันดูดีไซน์เดียวกันฉันก็เลยเดี๋ยวลองถามภาษาอังกฤษเขานะคะดี and this one how much เหมือนเดิมเหรอแรง โอเค thank you so much แรงมาก คุณป้ามาทำมายิ้ม เมื่อกี้บอกคนอินเดียว่าปาชโซปจาส เพื่อนฉันฟัง แล้วบอกเราว่า1,250อ่ะ ไม่ลงซื้อหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้เรารู้ราคาละแต่500อ่ะถูกนะถ้าเธออยากได้อ่ะ ไม่แต่ถ้ามันสวยกว่านี้ แรงอ่ะ แล้วเหมือนตรงโซนเนี่ยเขาเป็นตลาดเว้ยหนังสือมือสองป่ะเธอเล่มนี้ดี ดังมาก Palace of Illusion ไม่ใช่แหละเท่าไหร่วะ ของใคร How much 150 150เอาดิ แต่ว่าพวกนี้มันเป็นหนังสือปลอมอ่ะเธอ ยังไม่เอาดีกว่าฉันไม่ซื้อที่ร้านดีกว่าไหนๆ เอ เรา อ ก็ได้เวลานะ พอดูจากปกแล้วฉันว่าน่าจะใช่ คืออย่างเมื่อกี้เธอมันเป็นหนังสือปลอม เพราะว่าเราจะดูจากคุณภาพของกระดาษแล้วก็หน้าปก แต่คือเพื่อนฉันบอกว่าถ้าไม่ติดอะไรอ่ะก็ซื้อได้เพราะว่าราคาถูก แต่แค่ว่าชีบอกว่าบางทีอาจจะเจอแบบหน้าบางหน้าหายไปหรือแบบสีเพี้ยนๆหน่อย โอ้โห ข้างหน้าคืออย่างแบบ crazy นะคะ ไหนมีขายอะไรบ้างคะนี่มีขายกระเป๋าตังค์นะคะนี่ แล้วก็อันนี้เป็นแฟชั่นยามหน้าหนาวนะคะถุงเท้าใดๆเริ่มออกมาตรงแดดละฉันชอบไอ้หัวนี้ว่ะเธอแฟชั่นหน้าหนาวสุดๆเหมือนจามามัสยิดน่าจะอยู่แถวนี้นะฉันว่าข้างหน้านี้ปะวะเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยมันเหมือนมีความเป็นมัสยิดอยู่ด้านในอ่ะแต่ว่าทางเข้าอ่ะอยู่ไหนไหนอันนั้นคือประตูละอาจิจามามัสยิด Yes. 'It's a gate building. that building Yes, it's gate. I can go in Yes. I can okay thank you จิคุณลุงบอกว่าประตูอยู่ทางนู้น जश्न रात बुलाए जश्न रात बुलाए कुड़ियों मुंडियों मौज उड़ाओ कुड़ियों मुंडियों मौज उड़ाओ जश्न रात बुलाए जश्न रात बुलाए कुड़ियों मुंडियों मौज उड़ाओ कुड़ियों मुंडियों मौज उड़ाओ क्या चल रहा है นี่นะคะเจอละทางเข้าไว้ระวังเดี๋ยวพี่เหยียบนะลูกนี่ค่ะตัวจามามัสยิดเขาบอกว่าสร้างในยุคของนี่ไงสุลต่านคนเดิมที่เป็นชื่อเมืองนี้สุลต่านอาเมดชาแล้วก็ตรงนั้นเหมือนมีเขียนอะไรไว้ไหนไปอ่านหน่อยสิมันเขาก็เป็นการเหมือนกับเขียนบรรยายความงามอะเนาะของมัสยิดแล้วก็บอกว่าแบบมี15โดมอะไรเงี้ยเหมือนเขาบอกว่าข้างในมีส่วนที่ทำด้วยหินอ่อนด้วยเข้าไปดูกันเถอะทุกคนก็จะต้องถอดรองเท้านะคะนี่แต่
แต่เมื่อกี้ถามพี่ที่เขาอยู่ข้างหน้าค่ะ ทุกคนเขาบอกว่า คนนอกศาสนาเนี่ยก็เข้ามาได้ แต่ว่าพอเข้ามาเราก็อาจจะต้องเสียงเบาๆนิดนึงนะคะนี่เพราะว่าเขาก็จะเป็นที่ที่คนมาเหมือนกับมาเพลกันนะเนาะเขาเป็นฟิลเหมือนระเบียงคดเลยเนาะเหมือนวัดสุทัศน์เธอนึกออกปะที่เหมือนจะเป็นระเบียงคนแล้วก็เดินได้รอบๆอ่ะแล้วก็เนี่ยตรงกลางก็จะมีเหมือนโซนให้ล้างชำระล้างร่างกายเนาะเพราะเหมือนมุสลิมเวลาก่อนเพลอ่ะก่อนเขาเรียกว่านะเพลแปลว่าอะไรนะสวดมนต์บูชาจะต้องแบบทำร่างกายให้สะอาดแล้วก็ตรงนู้นไกลๆนู้นก็จะมีแบบก๊อกน้ำนะคะและที่อินเดียนะคะทุกคนเราจะพบเหยี่ยวได้แบบเหมือนเป็นสัตว์เมืองอ่ะบินหน่อยเร็วบินเร็ว Come on บินจริงบินจริง อ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่ามีโดมหลายๆโดมอยู่ข้างในอ่ะผนังตรงตึกด้านหลังเนี่ยนะคะทุกคนเขามีเหมือนกับการฉลุลายปูนอ่ะโคตรจะสวยสำหรับไอตัวจามามัสยิดอะเธอคือมันจะมีเนี่ยบางทีเขาก็เรียกว่าจามีมัสยิดคือมันจะมีอยู่ทั่วอินเดียเลยตามพวกเมืองหลักๆอย่างที่นิวเดลีอะไรเงี้ยเหมือนที่ฉันไปอ่านมาความหมายมันจะแปลว่าเป็นมัสยิดเหมือนกับมัสยิดหลักสำหรับมารวมกลุ่มกันเหมือนแบบถ้ามีพิธีการอะไรหลักๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเจอกันที่มัสยิดนี้แต่ว่าในแต่ละท้องที่ก็จะมีมัสยิดเล็กๆยิบย่อยของตัวเองไปอะไรอย่างนี้คือฟิลจามามัสยิดที่มีทั่วไปฉันนึกถึงไอ้นี่แหละวัดมหาธาตุของคนไทยที่แบบว่าแต่ละจังหวัดแต่ละหัวเมืองก็จะมีวัดมหาธาตุของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเดินต่อยังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ อย่างค่ะ แต่จริงๆอ่ะหลายๆที่มันอยู่ใกล้กันมากเลยเนาะมันแบบกระจุกตัวสำหรับที่ต่อไปนะคะเราจะพาทุกคนไปอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็มีความสำคัญแล้วก็มีตำนานไว้ฉันเห็นกางเกงใน แล้วเขาขายกางเกงในเซ็กซี่มากเมื่อกี้ ไม่กล้าถ่ายเลยอ่ะนี่นะคะเราเห็นสถานที่ต่อไปอยู่ใกล้ๆนี้แล้วโอ้ sorryถึงแล้วนะคะจุดต่อไปของเราจุดนี้มีชื่อว่าตีนดาวาจ้าเธอเดาว่ามันแปลว่าอะไรตีนดาวาจ้ามันมีความคล้ายภาษาไทยทวารหนึ่งอะตีนเอกโทตรีตรีแปลว่าสามใช่เหมือนแบบตรีศูนย์อะไรอย่างเงี้ยตีนดาวาซ่าก็เลยแปลว่า3ประตูซึ่งอันนี้เป็นประตูเมืองเป็นประตูเมืองหลักก่อนที่จะเข้าไปยังเขตป้อมซึ่งป้อมจะเป็นเหมือนเขตเหมือนเขตเมืองชั้นในที่เหมือนพวกอะไรสุลต่านจะอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นไอ้ประตูเนี้ยเหมือนจะเป็นประตูทางเข้าหลักก่อนที่จะเข้าไปในเขตเมืองชั้นในนี่นะคะตีนดาวาซ่าก็ตรงตามชื่อเลยนะคะก็คือ3ประตูเมืองนะคะมี3ช่องเนาะแล้วตรงประตูนี้นะคะคือมันเป็นประตูที่สุลต่านมุสลิมเป็นคนสร้างเนาะแต่ว่าเขามีตำนานเกี่ยวกับเทพฮินดูอยู่ที่ประตูนี้ด้วยมันมีตำนานเล่าว่าในสมัยก่อนในสมัยที่สุลต่านอาเหม็ดยังอยู่เนี่ยเหมือนประตูนี้มันก็สามารถเปิดปิดได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กลางดึกคืนนึงมีหญิงสาวสวยนางหนึ่งนะคะมายืนอยู่หน้าประตูแบบก๊อกขอเข้าเมืองไปหน่อยผู้หญิงนางนี้เนี่ยก็เฝ้ารออยู่นานมากนะคะไม่มีใครเปิดประตูให้สักทีทีนี้พอสุลต่านอาเหม็ดมาเห็นเข้าเนี่ยก็จัดการสั่งประหารผู้ชายคนนี้เลยเพราะว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าประตูคือเทพีลักษมีพระแม่ลักษมีซึ่งเป็นพระแม่แห่งความร่ำรวยนะคะสุลต่านก็เลยแบบทำไมมึงไม่ยอมเปิดให้เขาเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยความร่ำรวยจะเข้ามาในเมืองเราเนี่ยทำไมอะไรแบบนี้นะคะก็มีตำนานนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยสุลต่านอาเหม็ดเนี่ยชักนำให้เทพีแห่งความร่ำรวยของฮินดูเข้ามาก็เลยทำให้เมืองอัมดาบัดเหมือนเป็นเมืองที่ร่ำรวยมั่งคั่งแล้วก็เป็นเมืองที่มีอำนาจมากๆในแถบย่านนี้
แต่ว่าไอ้ตำนานเนี้ยค่ะทุกคนเอาจริงๆอะเท่าที่ไปอ่านมา มีเยอะเวอร์ชันมากบางเวอร์ชันก็บอกว่าตาทหารยามเนี่ยเขาให้พระแม่ลักษมีเข้ามาแล้ว แต่ว่าเหมือนกับหาตัวไม่เจอแล้วพระแม่ก็แบบเหมือนเล่นซ่อนแอบอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยมีหลากหลายมากๆเลยนะคะต้องไปหาอ่านดู แล้วทุกคนคือตะโกนแข่งกันขายของสุดๆไปตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตเมืองชั้นในละเดี๋ยวเราจะไปจบกันที่ป้อมปราการด้านหน้านะคะ จุดนี้นะคะชื่อว่าป้อมบัตราฟอร์ดนะคะถ้าแปลงเป็นภาษาไทยก็จะแบบป้อมพัทระอะไรอย่างงี้จริงๆเนี่ยถ้าคุ้นเคยกับความอินเดียนะคะจะรู้สึกว่าเฮ้ยป้อมเนี้ยมีชื่อที่แบบแปลกๆเพราะว่ามันถูกสร้างโดยสุลต่านอาเมดใช่ไหมแต่ชื่อคำว่าบัตระพัทระเนี่ยมันมีความฮินดูนะคะปกติเวลาที่เราอยู่ในอินเดียเนี่ยนะคะทุกคนพวกชื่อสถานที่หรือชื่อคนเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้ถึงศาสนาอย่างแบบชื่อฮินดูเขาก็จะมีความแบบอะไรอะอภิเษกอะไรอีกนะ VJ อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถ้าชื่อมุสลิมก็จะมีความแบบมุซาฟามีอะไรอะอาลีอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีชื่อที่บ่งบอกศาสนาแต่ว่าป้อมเนี้ยถูกสร้างโดยสุลต่านอาเมดที่เป็นอิสลามแต่ว่าชื่อพัทระที่เป็นชื่อแบบมีความฮินดูอะไรเงี้ยนั่นสาเหตุอะก็เพราะว่าเหมือนตอนที่อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะทุกคนว่าไอ้พวกอำนาจเนี่ยมันมีการเปลี่ยนผ่านมือมาตั้งแต่แบบสมัยโบราณใดๆแล้วเนาะคือก่อนที่ศาสนาอิสลามจะมามีบทบาทที่เนี่ยเหมือนมันก็เป็นถิ่นที่อยู่ของศาสนาฮินดูมาก่อนแล้วก็ในย่านตรงที่เขาสร้างป้อมเนี้ยนะคะทุกคนเขาก็เหมือนกับเป็นย่านที่มีวัดสำคัญของศาสนาฮินดูวัดหนึ่งชื่อว่าวัดพัทรกาลีก็คือพระแม่กาลีเวอร์ชันหนึ่งนั่นแหละแล้วคนในย่านนี้เนี่ยเขาก็คุ้นเคยกับการเรียกชื่อสถานที่บริเวณเนี้ยว่าบัตระมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยตอนที่สุลต่านอาเมดมาสร้างก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาใช้กับชื่อป้อมของตัวเองด้วยมันก็เลยเป็นเหตุว่าแบบเหมือนยึดจากความคุ้นเคยของผู้คนที่อยู่ที่นี่มาดั้งเดิมเป็นหลักไม่ได้ตั้งชื่อตามศาสนาของตัวเองมันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นป้อมของอะไรราชวงศ์มุสลิมที่เป็นชื่อฮินดูนะคะซึ่งตัววัดพัทรกาลีก็จะอยู่ด้านนอกของป้อมเดี๋ยวแวะไปดูนิดนึงแล้วตรงนั้นนะคะทุกคนฝูงเหยี่ยวบินแบบมันมีอาหารอยู่ตรงนั้นป่าวะเนาะนี่นะคะตัววัดของพัทรกาลีก็จะอยู่ด้านหน้านี้เลยนี่นะคะก็จะเป็นเทวรูปพระแม่ที่อยู่ด้านในนะคะแต่ว่าปารตีอาจจะไม่ไปถ่ายเนาะเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยให้ถ่ายกันहे जगदम्बे माँ तेरी कृपा निराली है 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 भक्त जनों के कष्ट तो हरती मन मत वाली है हे जगदम्बे माँ तेरी कृपा निराली है ตอนนี้นะคะก็เดินแถมแล้วกันเมื่อกี้เจอในแมปแล้วเห็นมันมีเหมือนกับมัสยิดอีกแห่งหนึ่งที่สวยมากๆนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าชื่อว่านี่ค่ะซิดดิเซเยดมอสนะคะป่ะอันนี้เหมือนที่อ่านมาจะเป็นมัสยิดรุ่นหลังจากที่สุลต่านอาเมดปกครองเมืองอัมดาบัดแล้วค่ะซึ่งแน่นอนนะคะต้องถอดรองเท้าอีกนี่ไงเหมือนเขาถูกสร้างโดยคนที่ชื่อว่าซิดิเซยิดเนี่ยนะคะจากเยเมนที่มาที่คุชราแล้วก็เหมือนกับมาเขาเรียกว่าอะไรอะมารับใช้สุลต่านในยุคที่หลังจากสุลต่านอาเมดนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เด็ดที่สุดของมัสยิดแห่งนี้ที่ต้องมาดูคือตรงหน้าต่างเพราะว่าเป็นหน้าต่างที่สวยงามมากๆมีการฉลุเป็นลวดลายแบบ
ต้นไม้นะคะ แล้วเขาฉลุแบบถี่ยิบอะทุกคนเนี่ยดู เขาเจาะได้ยังไงถี่ยิบขนาดนั้นวะไปค่ะ ไปจุดหมายต่อไปของเราต่อ บ่อน้ บ่อน้ำที่สวยงามของอัมดาบัดนะคะว้ายสวยมากนกบิน แต่เสียดายที่เป็นนกพิราบน่ากลัวอยู่นะ ำกลัวมากเลย ปะไปเรียกรถไปบ่อน้ำกันดีกว่าค่ะ thank you พี่ๆที่นี่เขาก็แบบว่าน่ารักนะเขาก็บอกว่าเนี่ยขึ้นไปดูเลยวายน่ากลัวนะคะ กลัวมาก ไปค่ะ ทุกคนดูต้อนรับขับสู้พวกเรานะคะวายตอนนี้นะทุกคนเราก็กำลังจะเดินทางไปสถานที่น่าจะสุดท้ายของวันนี้แล้วล่ะกำลังจะไปบ่อน้ำนะคะสเต็ปเวลซึ่งเป็นเหมือนกับสถาปัตยกรรมที่ขึ้นชื่อของรัฐกุชราตนะฮะแต่ว่าไม่เดินแล้วนะคะเพราะว่าไกลจากจุดที่เรามาเมื่อกี้ประมาณ5 กิโลถ้าเดินก็คือตุยนะคะ อันนี้ก็คือโบกริกชอมาค่ะได้100 รูปีเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนลงเนี่ยมันจะยัง100 รูปีไหม เธอช่วยด้วยนะอย่าให้โดน เรายัดไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเราหนีเลยนะคะ เตรียมกันไว้ก่อน ถ้ายังไปถามเขาอีกรอบ เรายื่นเลย ยื่นเลย คือจริงๆไอสเต็ปเวลที่เนี่ยมันมีหลักๆที่สวยๆอีกที่หนึ่งคืออดาลัชสเต็ปเวลอันนั้นจะดังมากๆแล้วก็มีการเก็บค่าเข้าชมแต่ว่ามันอยู่ไกลเมืองออกไปหน่อยแล้วก็ฉันรู้สึกว่าตรงนั้นคนเยอะก็เลยอยากพาเธอมาอันนี้ที่มันฟีลแบบโลคอลกว่านิดนึงแล้วก็คนก็จะน้อยกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะเข้าฟรีค่ะ เราชอบของฟรีนะคะคือเหมือนกับว่าด้วยความที่ย่านคุชราตเธอมันเป็นย่านที่มีความแห้งแล้งเนาะฝนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีมาตลอดเจ้าเมืองใดๆไม่ว่าจะมุสลิมฮินดูเชนอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องเหมือนกับสร้างสถาปัตยกรรมสิ่งนี้ที่เป็นเรียกกันว่าสเต็ปเวลหรือบ่อน้ำที่เป็นขั้นบันไดนะคะเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาใช้สอยได้เหมือนกับตักตวงน้ำเอาไว้ใช้อะไรเงี้ยเพราะว่าพอขุดลงไปเป็นบ่อมันก็จะมีทั้งน้ำที่เก็บได้จากน้ำฝนแล้วก็น้ำที่มันซึมขึ้นมาจากบาดาลอะไรอย่างนี้มันก็เลยจะทำให้ผู้คนในเมืองเนี่ยมีแหล่งน้ำเอาไว้ใช้นั่นเองแล้วพอเขาสร้างแล้วไม่ได้นะคะการสร้างเนี่ยมันก็จะต้องเน้นให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างด้วยมันก็คือเหมือนแบบเป็นหน้าเป็นตาของคนสร้างอะค่ะมันก็เลยจะพบเห็นได้ว่าพวกบ่อน้ำเหล่านี้จะแบบวิจิตรการตาอลังการงานสร้างมากนะคะพร้อมไหมคะเตรียมตัวพบกับดาดาฮาริสเต็ปเวลนะคะหรือที่ชาวท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าดาดาฮาริวาลนะคะคำว่าดาดาฮาริเนี่ยก็เป็นชื่อของผู้ที่เหมือนกับระดมทุนหรือว่าให้ทุนสร้างสเต็ปเวลแห่งนี้ส่วนวาลหรือเมื่อก่อนเนี่ยฉันคิดว่าคำว่าวาลเนี่ยออกเสียงว่าวับนะคะเพราะว่ามันสะกดด้วย VAV ใช่ไหมทุกคนแต่จริงๆเพิ่งไปรู้มาว่าเหมือนคนท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าวาลนะคะแปลว่าสเต็ปเวลเขาก็จะมีการแบบสลักอะไรใดๆนะคะทุกคนคือจากใจคนที่เคยไปที่ตัวอดาลัชมาแล้วนะฉันว่าอันนี้ก็ถ้าเรื่องความวิจิตรการตาเนี่ยอดาลัชต้องให้แต่ว่ารวมๆแล้วสวยเหมือนกันแต่ตรงนี้คนเงียบมากกว่าและฟรีนะคะย้ำว่าฟรีว้ายรูปนี้สวยมากมันดูแบบทำหินยังไงให้มันชดชอยได้ขนาดนี้วะคนที่เป็นเจ้าของชื่อสเต็ปเวลแห่งนี้นะคะคุณดาดาฮารีเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับผู้จัดการฮาเร็มของสุลต่านคนหนึ่งที่เคยปกครองที่แถบนี้นะคะและชีก็เหมือนกับว่าร่ำรวยนะคะชีก็เลยเหมือนเอาเงินเนี่ยมาระดมทุนเพื่อสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาว้ายสวยมากน้ำก็มีความสกปรกนะฮะปัจจุบันนี้น่าจะใช้จริงไม่ได้แล้วเนาะแต่คือถามว่ามันสกปรกแต่ว่ามันใสนะเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยนะคะด้านหลังสเต็ปเวลเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับหลุมศพของคุณแม่ที่เขาเป็นผู้อุทิศเงินทุนในการอะไรเกิดอะไรขึ้นคะ ผู้อุทิศเงินทุนในการสร้างบ่อน้ำแห่งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสวัสดีนิดนึงนะคะ
ด้านหน้านี้เลย ว้ายมันบินอีกแล้ว นกพิราบมันบินอีกแล้วค่ะ ถึงบ้านสักทีนะคะ โฮมสวีทโฮมค่ะ โฮมสวีทโฮมบ้านคนอื่นด้วยซ้ำ โอ้ยแล้วมันคนละโลกกับที่เราไปผจญมาวันนี้เลยนะ เรา คะ เห็นความแตกต่าง เออ ความเหลื่อมล้ำที่มันช่าง วันนี้เหนื่อยสุดๆ ไปผจญฝุ่นมาแบบอัดแน่นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะทุกคนกับบรรยากาศการไปตะลุยเดินในย่านเมืองเก่าอัมดาบัดนะคะ ใครอยากมาตามรอยก็ไปได้ แต่ว่าไปตอนเช้าน่าจะดี เพราะว่ามันจะได้ไม่วุ่นวายจอกแจ๊กจอแจนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วไปดูกันว่าปารติจะพาทุกคนไปมาหาภารตะที่ไหนนะคะบ๊ายบาย